ครับผมสวัสดีครับในคลิปนี้เราจะมาพูดถึงการเลือกวิธีการในการฟื้นฟูแบตเตอรี่กันนะครับผมว่าเราจะใช้กันแบบไหนนะครับผมก่อนอื่นเรามาดูว่าอ่าการฟื้นฟูแบตที่เราพบบ่อยๆเนี่ยจะมีอยู่3แบบก็คือ1การล้างซัลเฟตในแบตแล้วก็เติมน้ำกรดนะครับผม2ก็คือเติมน้ำยาฟื้นฟูเลยนะครับผมแล้วก็3ก็คือการใช้เครื่องในการฟื้นฟูแบตเตอรี่นะครับผมโอเคเรามาดูแต่หลักการของแต่ละหัวข้อกันว่าเขาทำยังไงกันบ้างนะครับผมมาเริ่มที่ข้อที่1เลยนะครับผมล้างแบตเตอรี่เติมกรดหลักๆก็จะมีว่าโอเคล้างกรดซัลเฟตออกแล้วก็ตากให้แห้งแล้วก็เติมน้ำกรดแล้วก็เอาไปชาร์จประจุไฟโดยหลักแล้วก็จะมีอยู่แค่นี้นะครับผมการที่ว่าจะขึ้นเยอะไม่ขึ้นเยอะหรือยังไงเนี่ยก็คงอยู่ที่สภาพแบตแหละแบบที่2น้ำยาฟื้นฟูแบตก็คือผสมน้ำยาให้ได้ตามขนาดที่เขากำหนดมาแล้วก็เติมลงในแบตเตอรี่แล้วก็ชาร์จประจุไฟได้เลยครับผมแบบนี้ก็จะง่ายหน่อยนะครับผมและแบบที่3ก็คือเราต้องมีเครื่องฟื้นฟูนะครับผมก็คือเปิดกระแสไฟตั้งกระแสไฟไว้ที่15ถึง 20% ของแอมป์แบตแล้วก็เราก็รอชาร์จไปรอจน CCA ได้น้ำกรดกลับมาเข้มที่ 1,250 ความถ่วงของน้ำกรดนะครับผมโดยหลักก็จะมีอยู่แค่นี้นะครับผมแล้วเรามาดูว่าของเราเหมาะกับวิธีการแบบไหนนะครับผมสำหรับคนที่มีแบตน้อยนะครับผมมีแบตน้อยและไม่มีแบตสำรองเพื่อที่จะมาใช้งานก็ที่เหมาะที่สุดก็คือการเติมน้ำยาฟื้นฟูแบตเตอรี่นะครับตัวนี้ไม่ต้องรอก็คือเราเติมน้ำยาแล้วเราใช้รถต่อได้เลยนะครับผมมันจะชาร์จมันจะช่วยฟื้นฟูอะไรของมันไปเองแต่ตัวนี้ก็จะมีค่าใช้จ่ายนะครับผมก็คือจากน้ำยาที่เติมครับแบบที่2ต่อมาถ้าเรามีเวลานะครับผมถ้ามีเวลาในการรอก็ล้างซัลเฟตในแบตแล้วก็เติมน้ำกรดเพราะว่าตัวนี้บางสูตรเขาก็จะบอกว่าตอนช่วงที่ตากแดดให้แห้งเนี่ยก็อาจจะใช้เวลาถึง3 ถึง 1 อาทิตย์ได้เลยนะครับผมตัวนี้เราต้องมีแบตสำรองเพื่อถ้าเราจะใช้รถหรือเรามีเวลารถจอดอยู่เฉยๆอย่างเงี้ยเราก็ทำตัวนี้ได้สำหรับคนที่มีแบตน้อยนะฮะแต่ถ้าเรามีแบตเยอะอาจจะต้องลงทุนในครั้งแรกหน่อยก็คือซื้อเครื่องฟื้นฟูเลยตัวนี้จะไม่มีค่าใช้จ่ายหลังจากนั้นนะครับผมก็คือถ้าเรามีแบตเยอะเราซื้อเครื่องฟื้นฟูมาครั้งเดียวแล้วที่เหลือเราก็ฟื้นฟูตัวไหนขึ้นก็เก็บตัวไหนไม่ขึ้นก็ช่างมันนะครับผมตัวนี้ที่ใช้คือกับเครื่องฟื้นฟูเนี่ยส่วนมากก็จะใช้เวลาในการฟื้นฟูกันอยู่ประมาณสัก1 ถึง 2 วันนะครับผมก็แล้วแต่คุณภาพประสิทธิภาพของเครื่องเองว่าประสิทธิภาพดีขนาดไหนแล้วก็องค์ความรู้ของเรามีเยอะขนาดไหนนะครับผมก็จะมีหลักๆก็จะมีที่เราพบบ่อยๆก็จะมีกันอยู่แค่3หัวข้อนี้นะครับผมครับผมในการเลือกแบตก็สำคัญเหมือนกันนะฮะสำหรับวิธีที่3นะครับผมส่วนวิธีที่1กับวิธีที่2เนี่ยแบตเราน้อยอยู่แล้วเราไม่ต้องมีการเลือกใดๆก็คือทำตามวิธีการของมันไปได้เลยนะครับผมโอเคครับผมหวังว่าทุกคนจะโชคดีกับการทำนะครับผมขอให้แบตขึ้นทุกลูกแล้วกันครับผมโอเคครับผมก็ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ